วันนี้ผมหยิบเกม Kings Indian ของฝ่ายดำมาวิเคราะห์ให้ทุกคนดูนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยครับฝ่ายขาวเปิดด้วยพรหน้าควีนนะครับเดินพรมาที่ D4 ฝ่ายดำก็เซตอัพเป็น Kings Indian นะครับเดินม้าไปที่ F6 ไอเดียต่อไปคือจะเดิน G6 นะครับ Bishop G7 แล้วก็ Castle นะครับมูฟต่อไปขาวเดินม้ามาที่ F3 นะครับเพื่อป้องกันพรดำก็เซตอัพ King Indian ต่อนะครับเดินพรขึ้นไปที่ G6 มูฟต่อไปขาวเดินพรขึ้นมาที่ C4 นะครับไอเดียเขาน่าจะเปิดม้าขึ้นมานะครับดำไม่สนใจนะครับดำเซตอัพตามเดิมคือเดินบิชอปไปที่ G7 และขาวก็เดินอย่างที่คิดไว้นะครับเดินขึ้นมาที่ C3 จากนั้นดำก็เข้าป้อมนะครับขาวเดินพรขึ้นมาที่ E4 นะครับมูฟนี้เป็นมูฟที่ดำต้องเริ่มคิดแล้วเพราะว่าไอเดียของขาวตาต่อไปเนี่ยเขาจะดันพรขึ้นมาไล่ม้าได้นะครับซึ่งจะเป็นอันตรายต่อฝ่ายดำเพราะฉะนั้นเนี่ยดำจึงเดินพรไปที่ D6 นะครับเพื่อป้องกันพรดันเข้ามามูฟต่อไปขาวเดินบิชอปมาที่ D3 นะครับเดเวลลอปบิชอปมาใช้เฉยๆมูฟต่อไปของขาวไม่ได้มีอะไรอันตรายมากนักนะครับดำ develop bishop ไปที่ G4 นะครับเพื่อโจมตีม้าแล้วก็พินม้าไว้นะครับซึ่งไอเดียของดำเนี่ยถ้าขาวดันพรมาไล่ bishop เนี่ย bishop กินม้าทันทีนะครับซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมูฟต่อไปขาวเดินพรมาไล่ bishop นะครับ bishop ก็กินม้าทันทีนะครับเบสมูฟของขาวคือเอา queen กิน bishop นะครับโดยที่ขาวเนี่ยจะไม่เอาพรกินนะครับเพราะว่าจะเป็นดับเบิลพรฟรีๆเสียสตรัคเจอร์นะครับต่อให้เรือออกมาที่ไฟ G ก็เท่านั้นนะครับยังทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นขาวจึงกินกลับด้วย queen นะครับเป็นเบสมูฟตาต่อไปดำเดินม้าไปที่ C6 นะครับไอเดียคือโจมตีพรที่ D4 ถ้าสมมติว่าพรดันเข้ามาเนี่ยม้าจะโดดไปที่ E5 นะครับเพื่อฟอกควีนกับบิชอปมูฟต่อไปขาว develop บิชอปมาที่ E3 นะครับปกติเลยแล้วก็ป้องกันพร D4 ไปด้วยซึ่งเป็นมูฟที่ดีนะครับสถานการณ์นี้ถ้าทุกคนเป็นฝ่ายดำจะทำอะไรครับลองอยู่วิดีโอคิดก่อนก็ได้นะครับจะเห็นว่าสถานการณ์นี้ค่อนข้างตึงแล้วนะครับบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะเดินม้าไปที่ B4 ไหมนะครับเพื่อโจมตีบิชอปซึ่งมุมเนี้ยไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าโจมตีบิชอปเนี่ยบิชอปก็แค่หนีกลับไปนะครับแล้วม้าตัวเนี้ยก็จะค้างตึงอยู่อย่างนั้นแหละครับสุดท้ายโดนไล่ก็ต้องกลับมาอยู่ดีเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นการเดินม้าไปโจมตีเนี่ยไม่ดีนะครับมุมนี้ดำหาพรเบรกนะครับเพราะโพซิชันเนี่ยค่อนข้างตึงดำเดินเบสมูฟ1นะครับคือเดินพรไปที่ E5 ครับพรเบรกโจมตีพร D4 ถ้าขาวกินพรเข้ามาเนี่ยม้ากินพรกลับทันทีนะครับพร้อมฟอกควีนกับบิชอปแต่ถ้าขาวดันพรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันมูฟต่อไปนะครับเพราะว่ามูฟเนี้ยขาวดันพรเข้ามาไล่ม้านะครับดำต้องเดินม้าเท่านั้นนะครับคำถามคือเดินไปไหนมี2มูฟที่น่าสนใจนะครับคือช่อง D4 กับช่อง B4 ช่องที่เหลือไม่น่าสนใจเลยนะครับเช่น A5 เนี่ยเดินไปก็ไร้อนาคตนะครับไม่รู้ไปไหนต่อเรามาดูแคนดิเดตมูฟช้อยแรกกันก่อนคือช่อง D4 D4 เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเบสมูฟนะครับเพราะถ้าเดินไปเนี่ยโจมตีควีนทันทีนะครับขาวมีแค่2ทางเลือกแรกคือเดินควีนหนีกลับไปไหนก็ได้กับทางที่2คือต้องเอาบิชอปกินเข้ามานะครับซึ่งหากเอาบิชอปกินเข้ามาเนี่ยพรกินกลับเพื่อไล่ม้านะครับม้าอาจจะโดดกลับไปเพื่อโจมตีพรแต่เราสามารถดันพรขึ้นไปป้องกันพรได้นะครับอาจจะโดนกินออปอซองเข้ามาแต่ว่าควีนสามารถเช็คได้นะครับแล้วขาวจะเสียคัสเซิลซึ่งจริง D4 เนี่ยเป็นเบสมูฟนะครับโอเคเรามาดูอีกแคนดิเดตมูฟหนึ่งนะครับคือเดินม้าไปที่ B4 ถ้าเดินม้าไปที่ B4 เนี่ยเป็นการโจมตีบิชอป D3 นะครับและขู่ฟอกเอาเรือแต่ว่าขาวเนี่ยป้องกันได้ง่ายๆเลยนะครับก็แค่หลบบิชอปไปที่ B1 นะครับแล้วม้าก็จะค้างเติ่งอย่างที่อธิบายไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย B4 ไม่ดีนะครับดำเดินเบสมูฟนะครับดำเดินม้าไปที่ D4 และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นตามที่อธิบายเลยนะครับคือบิชอปกินม้าเข้ามาดำเอาพรกินบิชอปนะครับพร้อมโจมตีม้าขาวเนี่ยหนีม้ามาที่ B5 นะครับซึ่งเป็นมูฟที่ไม่ค่อยดีนะครับจริงๆเนี่ยหนีกลับไปที่ E2 เพื่อโจมตีพรก็ได้เหมือนกันเพราะม้าเขาเนี่ยเข้ามาลึกมากเลยนะครับแถมไม่ได้สร้างอันตรายอะไรมากด้วยมุมนี้ดำเดินม้าถอยมาที่ D7 นะครับเพื่อเปิดให้บิชอปเนี่ยป้องกันพรแถมม้าตัวนี้แอคทีฟมากขึ้นนะครับขู่ที่จะเดินขึ้นไปที่ E5 หรือ C5 มุมนี้ขาวเดินควีนถอยไปที่ E2 นะครับซึ่งเป็นมุมที่อธิบายไม่ค่อยได้นะครับว่าเดินกลับไปทำไมจะบอกว่าแบตเตอรี่กับบิชอปก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าติดพรตัวนี้อยู่และมูฟเล็กๆน้อยๆแบบนี้จะทำให้เขาแพ้ล่ะครับเพราะว่าเขาเสียเวลามูฟต่อไปนะครับดำเดินพรไปไล่ม้านะครับม้าตัวนี้ต้องถอยเท่านั้นนะครับและถอยได้แค่ช่องเดียวด้วยก็คือถอยไปที่ A3 เป็น Force Move นะครับซึ่งถ้าเกิดการ Force Move เมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ไม่ทุกเคสแถมม้าตัวนี้อยู่ริมกระดานด้วยนะครับทำให้ความแอคทีฟเนี่ยต่ำลงไปเลยแหละครับดำเดินพรขึ้นไปที่ C5 นะครับเพื่อป้องกันพร D4 แถมเปิดทางให้ควีนออกได้นะครับไอเดียเนี่ยเขาอาจจะขู่เพื่อเช็คคิงในอนาคตนะครับและทำให้คิงเนี่ยเสียการคัสเซิลทันทีเพราะไม่มีตัวไหนป้องกันได้เลยนะครับไม่รู้ว่าขาวเห็นหรือเปล่านะครับมูฟต่อไปขาวเดินพรขึ้นมาที่ H4 นะครับซึ่งมุมนี้เป็นมิสเทคนะครับขาวไม่เห็นนะครับว่าเช็คไปแล้วเสียคัสเซิลและหลังจากนี้ขาวจะเข้าป้อมยากแล้วล่ะครับดำมีแคนดิเดตมูฟประมาณ3มูฟหลักๆนะครับที่โผล่มาในหัวมูฟแรกคือเดินม้าขึ้นไปที่ E5 นะครับเพื่อโจมตีบิชอปซึ่งตาต่อไปขาวก็อาจจะคัสเซิลนะครับถ้าม้ากินควีนก็กินกลับอะไรอย่างงี้นะครับส่วนแคนดิเดตมูฟที่2ก็คือควีนเช็คนะครับ
ถ้าควีนเช็คเนี่ยขาวจะเสียการคัสเซิลทันทีนะครับเช่นสมมติควีนเดินไปเช็คจะเห็นว่าไม่มีตัวไหนกันการเช็คนี้ได้เลยนะครับนอกจากควีนสมมติว่าควีนมาปิดเนี่ยก็แลกควีนทันทีนะครับและขาวต้องเอาคิงกินกลับเท่านั้นและคิงก็จะค่อนข้างอันตรายนะครับส่วนแคนดิเดตมูฟที่3เป็นเบสมูฟนะครับคือการดันพรไปที่ F5 ซึ่งถ้าพรกินเข้ามาเนี่ยดำจะเอาเรือโจมตีควีนทันทีนะครับพินไว้ซึ่งถ้าขาวบิชอปมาปิดเนี่ยดำก็เอาพรกินพรทันทีนะครับทำให้บิชอปตัวนี้ตายหรือสมมุติว่าขาวเมินนะครับเช่นขาวคาสเซิลหนีเลยนะครับดำก็เอาพรกินพรได้นะครับทำให้เรือที่ F8 เนี่ยแข็งแกร่งมากเลยนะครับสมมติว่าบิชอปขาวกินกลับดำก็สามารถเอาเรือมาพินไว้ได้นะครับและจะเห็นว่าโพซิชันเนี้ยขาวเสียเปรียบเต็มเลยนะครับถอยอย่างเดียวเลยแต่ว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นในเกมนะครับในเกมจริงเนี่ยดำเดินควีนไปเช็คที่ A5 นะครับขาวหนีคิงไปที่ F1 นะครับซึ่งมุมเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของความแพ้ของขาวเลยนะครับมูฟต่อไปขาวแอคทีฟเรือทันทีนะครับเดินเรือมาที่ E8 พินพรตัวนี้ไว้นะครับเพื่อขู่โจมตีควีนอันตรายมากๆนะครับมุมนี้เพราะมูฟต่อไปเนี่ยเขาจะดันพรขึ้นไปนะครับเพื่อโจมตีพรขาวไม่สนใจนะครับขาวเดินพรมาที่ H5 เหมือนจะยังไม่รู้ตัวนะครับว่าจะทำอะไรแน่นอนนะครับดำเดินตามแผนครับเดินพรไปที่ F5 ครับเพื่อโจมตีพรตัวนี้พรตัวนี้กินเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะเสียควีนทันทีขาวรู้ตัวตอนนี้ก็สายไปแล้วแหละครับว่าเขาเดินพลาดและเสียเวลาไปเยอะมากและยังเดินพลาดอีกนะครับขาวเดินพรเข้ามาที่ H6 นะครับซึ่งมุมนี้ทำให้ดำปลอดภัยทันทีนะครับเพราะว่าหลังจากหลบบิชอปลงมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีช่องให้ขาวโจมตีคิงได้เลยนะครับและเรือ2ตัวนี้แอคทีฟสุดๆทำให้โพซิชันนี้ขาวเสียเปรียบมากๆนะครับแน่นอนนะครับดำก็หนีบิชอปลงมาที่ H8 เฉยๆเลยดำจะไม่หนีบิชอปไปที่ E5 นะครับมันดูเหมือนแอคทีฟก็จริงแต่ว่ามันบังลายเรือและบิชอปเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นหนีมา H8 เฉยๆเนี่ยเบสมูฟต่อไปขาวเอาเรือมาแบตเตอรี่กับควีนนะครับซึ่งมุมนี้ทำให้ขาวแพ้ทันทีมุมนี้ดำเบสมูฟเดียวเลยนะครับคือเอาพรกินพรเท่านั้นซึ่งโพซิชันเนี้ยขาวแพ้แล้วนะครับดำได้เปรียบมากๆเพราะว่าดำเนี่ยมีสเปซมากมายเลยนะครับแถมทุกตัวเนี่ยแอคทีฟหมดเลยม้า A3 ในต้นเกมเนี่ยไร้ประโยชน์เลยนะครับอยู่ตรงนี้เหมือนไม่มีเลยไม่ว่าขาวจะทำอะไรแพ้หมดนะครับสมมติว่าขาวเอาบิชอปกินพรกลับดำก็จะหาตัวอะไรก็ได้นะครับไปโจมตีบิชอปตัวนี้เช่นอาจจะเดินเรือไปที่ F4 เพื่อโจมตีนะครับหรือไม่ก็เดินมาขึ้นไปที่ F6 นะครับซึ่งในเกมเนี่ยเดินมาที่ F6 นะครับเพื่อโจมตีบิชอปสมมุติว่าเขาเอาพรขึ้นมาปิดขาวเสียบิชอปฟรีทันทีนะครับซึ่งเบนมูฟของขาวเนี่ยคือเอาเรือมาที่ H4 นะครับเพื่อป้องกันบิชอปแต่ถ้าเอามาเนี่ยดำก็เดินพรไปไล่เรือได้อยู่ดีนะครับทำให้ขาวเนี่ยเสียเปรียบสุดๆแต่ในเกมเนี่ยขาวเดินควีนมาป้องกันบิชอปนะครับซึ่งมุมนี้ทำให้แพ้เข้าไปใหญ่เลยแหละครับทำไมมุมนี้ถึงแพ้ทันทีลองอยู่วิดีโอคิดดูนะครับมุมนี้ขาวแพ้ทันทีเพราะว่าดำจะ sacrifice queen นะครับเดิน queen ไปกินเรือที่ E1 นะครับเป็น brilliant move ขาวมีทางเลือกเดียวเท่านั้นนะครับคือเอา king กินกลับเป็น force move และ move ต่อไปเนี่ยดำกิน bishop ด้วยม้านะครับเพื่อขู่ discover check ในตาหน้าสถานการณ์นี้ขาวแพ้แล้วนะครับแต่ขาวไม่หนี king ด้วยนะครับขาวเดินพรมาไล่ม้านะครับเขาต้องการเอาพรเนี่ยปิดลายเรือนะครับเพราะม้าโดดไปเนี่ยเรือได้ซัพพอร์ตไม่ได้เพราะว่าพรบังอยู่แต่ขาวก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับเพราะว่าดำเนี่ยเดินม้าไปเช็คที่ G3 นะครับเป็น move เดียวที่ทำได้ขาวหนีคิงนะครับอันนี้ก็พัซเซิลแล้วนะครับยังไงขาวก็แพ้ถ้าดำเดินไม่ผิดดำยังไม่กินเรือทันทีนะครับแอคทีฟเรือไปที่ E3 นะครับเพื่อไล่ควีนก่อนขาวก็หนีควีนไปนะครับและเทิร์นเนี้ยดำก็เอาม้ากินเรือนะครับแมททีเรียลบวก4มหาศาลมากขาวแอคทีเวตม้าที่ A3 นะครับมาที่ C2 นะครับเพื่อโจมตีเรือแล้วก็แอคทีเวตมาใช้งานหลังจากที่หายไปจากเกมนานๆแล้วมูฟนี้ครับเป็นมูฟปิดเกมที่สวยงามมากดำควรเดินอะไรลองอยู่วิดีโอคิดดูนะครับมูฟนี้ดำเดินบิลเลียนมูฟอีกรอบนะครับเดินเรือมาที่ D3 ทำให้ควีนเนี่ยตายทันทีนะครับเพราะถ้าควีนกินเรือเนี่ยม้าฟอกเอาควีนทันทีนะครับและเกมเนี้ยขาวแพ้แล้วล่ะครับเพราะว่าดำแมททีเรียลบวก5จะเห็นว่าเกมนี้ขาวแพ้เพราะว่าเดินมูฟที่ไร้ประโยชน์ถึง 2-3 รอบเลยนะครับทำให้ดำเนี่ยฉกฉวยโอกาสนั้นเพื่อโจมตีแหละครับและขาวรู้ตัวอีกทีก็ไม่ทันแล้วครับที่จะป้องกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์เกม Kings Indian ของฝ่ายดำนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ